เมื่อประมาณ 2,500 ถึง 2,800 ปีก่อนโลกทั้งใบเหมือนกำลังตื่นขึ้นพร้อมกันทั้งที่อินเดียเจ้าชายสิทธัตถะออกแสวงหาหนทางดับทุกข์ที่จีนขงจื้อและเล่าจื้อกำลังตั้งคำถามถึงคุณธรรมและวิถีแห่งชีวิตส่วนกรีกโซเครติสก็กำลังชวนผู้คนตั้งคำถามต่อทุกสิ่งพวกเขาอยู่ห่างกันหลายพันกิโลเมตรไม่เคยพบกันไม่เคยส่งข่าวถึงกันแต่กลับตั้งคำถามชุดเดียวกันมนุษย์เกิดมาเพื่ออะไรนี่คือเรื่องบังเอิญหรือโลกกำลังเข้าสู่การปฏิวัติทางความคิดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์วันนี้เราจะย้อนกลับไปยังช่วงเวลาที่นักปรัชญาข่าวแจสเปอร์สเรียกว่า The Axial Age ยุคที่เปลี่ยนวิธีคิดของมนุษย์ไปตลอดกาลยินดีต้อนรับสู่ Just Law ที่ทุกคำถามคือจุดเริ่มต้นของการค้นหาคำตอบเมื่ออารยธรรมเติบโตขึ้นเส้นทางการค้าขยายตัวเชื่อมโยงผู้คนต่างเผ่าพันธุ์เข้าหากันอาณาจักรขยายกว้างความรู้และวิทยาการเดินทางไกลกว่าที่เคยเป็นมาทว่ายิ่งโลกซับซ้อนและเจริญรุ่งเรืองขึ้นเท่าไหร่คำถามในใจของมนุษย์กลับยิ่งแปลเปลี่ยนไปลึกซึ้งขึ้นเท่านั้นผู้คนเริ่มไม่ได้ตั้งคำถามเพียงแค่ว่าทำอย่างไรให้ฝนตกหรือเทพองค์ไหนจะบันดาลโชคลาภแต่พวกเขากลับเริ่มเซ้าซี้ถามตัวเองด้วยคำถามใหม่ที่สั่นคลอนจิตวิญญาณมนุษย์เราเกิดมาเพื่ออะไรอะไรคือความดีอะไรคือความจริงความทุกข์เกิดจากอะไรและพวกเราควรใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างไรและในระหว่างประมาณ 800 ถึง 200 ปีก่อนคริสตกาลสิ่งที่อัศจรรย์ในประวัติศาสตร์ความคิดก็เกิดขึ้นครับเมื่อหลายอารยธรรมทั่วโลกต่างให้กำเนิดมหาศาสดาและนักคิดผู้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาพร้อมๆกันโดยที่พวกเขาไม่เคยพบหน้าหรือแลกเปลี่ยนจดหมายกันเลยแม้แต่ฉบับเดียวประมาณศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตกาลในอินเดียมีเจ้าชายคนหนึ่งเติบโตขึ้นท่ามกลางชีวิตที่แทบไม่มีอะไรให้ต้องทุกข์แต่เมื่อเขาได้พบกับความแก่ความเจ็บและความตายคำถามหนึ่งก็เกิดขึ้นถ้าทุกคนต้องแก่ต้องเจ็บและต้องตายแล้วชีวิตที่มีความสุขจริงๆอยู่ที่ไหนเจ้าชายสิทธัตถะจึงตัดสินใจละทิ้งชีวิตอันสุขสบายในวังเพื่อออกตามหาคำตอบด้วยตัวเองในที่สุดการแสวงหานั้นก็นำไปสู่การตรัสรู้และนำพาเจ้าชายสิทธัตถะก้าวเข้าสู่การเป็นพระพุทธเจ้าในช่วงเวลาใกล้เคียงกันพระมหาวีระก็ละทิ้งชีวิตทางโลกและเลือกเส้นทางแห่งการบำเพ็ญตบะอย่างเข้มงวดท่านสอนเรื่องกรรมการไม่เบียดเบียนและการปลดปล่อยวิญญาณออกจากพันธนาการของกรรมจนกลายเป็นบุคคลสำคัญที่สุดคนหนึ่งของศาสนาเชนสองคนสองเส้นทางแต่กลับกำลังเผชิญกับคำถามคล้ายกันมนุษย์จะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้อย่างไรขณะเดียวกันในจีนคงจื้อเองก็เติบโตขึ้นท่ามกลางยุคที่รัฐต่างๆต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันแต่ท่านไม่ได้ถามว่าเทพองค์ไหนจะช่วยมนุษย์ท่านกลับถามว่าถ้าคนในสังคมไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองแล้วบ้านเมืองจะสงบได้อย่างไรคำตอบของท่านคือเริ่มจากการสร้างมนุษย์ที่มีคุณธรรมเพราะถ้าคนดีขึ้นครอบครัวก็จะดีขึ้นสังคมก็จะดีขึ้นและบ้านเมืองก็จะสงบตามมาในช่วงเวลาใกล้เคียงกันมีนักคิดอีกท่านหนึ่งซึ่งชื่อของท่านกลายเป็นรากฐานสำคัญของแนวคิดเต๋าเล่าจื้อนักคิดผู้ตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติแทนที่จะพยายามควบคุมโลกด้วยกฎเกณฑ์มากขึ้นท่านกลับเสนอแนวคิดที่แตกต่างออกไปมนุษย์ควรเรียนรู้ที่จะดำเนินไปตามธรรมชาติไม่ฝืนกระแสของโลกและไม่พยายามควบคุมทุกสิ่งเพื่อค้นหาความสมดุลระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติและนั่นคือแนวคิดที่กลายเป็นรากฐานสำคัญของลัทธิเต๋า
ส่วนในกรุงเอเธนชายคนหนึ่งเดินไปตามท้องถนนและตั้งคำถามกับผู้คนอยู่ตลอดเวลาเขาคือโซเครติสเขาถามว่าความยุติธรรมคืออะไรความดีคืออะไรเรารู้ได้อย่างไรว่าเรารู้จริงและที่น่าประหลาดคือเขาไม่ได้พยายามบอกว่าตัวเองมีคำตอบแต่พยายามทำให้คนอื่นรู้ว่าสิ่งที่พวกเขาคิดว่ารู้อาจไม่ได้รู้อย่างที่คิดแต่เรื่องของโซเครติสไม่ได้จบลงอย่างสวยงามเขาถูกตัดสินประหารชีวิตในเอเธนและหนึ่งในคนที่ได้รับอิทธิพลจากเขาคือชายหนุ่มชื่อเพลโตหลังจากนั้นเพลโตได้บันทึกบทสนทนาและแนวคิดของอาจารย์เอาไว้มากมายก่อนก่อตั้ง Academy สถาบันที่กลายเป็นหนึ่งในรากฐานสำคัญของการศึกษาปรัชญาแบบตะวันตกและต่อมาลูกศิษย์ของเพลโตคนหนึ่งชื่ออริสโตเติลเขาไม่ได้สนใจเพียงคำถามว่าชีวิตที่ดีคืออะไรแต่ยังถามว่าธรรมชาติทำงานอย่างไรสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นได้อย่างไรเหตุผลที่ถูกต้องคืออะไรเขาศึกษาตั้งแต่ตรรกศาสตร์ธรรมชาติการเมืองจริยธรรมไปจนถึงสิ่งมีชีวิตจนกลายเป็นหนึ่งในนักคิดที่มีอิทธิพลต่อโลกตะวันตกยาวนานนับพันปีแล้วสิ่งที่น่าสนใจก็เกิดขึ้นพระพุทธเจ้าพระมหาวีระขงจื้อเล่าจื้อโซเครติสเพลโตอริสโตเติลพวกท่านไม่ได้เกิดในปีเดียวกันครับบางท่านห่างกันเป็น100 ปีและอยู่ห่างกันคนละซีกโลกแต่หากเรามองย้อนกลับไปเมื่อราว 2,500 ปีก่อนหรือมองภาพใหญ่ระหว่างประมาณ800ถึง200 ปีก่อนคริสตกาลเรากลับพบว่าหลายอารยธรรมกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงทางความคิดครั้งใหญ่แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรพวกเขามีคำตอบและวิธีทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขามีเหมือนกันคือแทนที่จะเพ่งมองและออดอ้อนธรรมชาติพวกเขาหันมาอธิบายจิตใจโครงสร้างชีวิตและคุณธรรมภายในของมนุษย์และทำไมการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้จึงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของโลกแทบจะในช่วงเวลาเดียวกันนักประวัติศาสตร์ยังไม่มีคำตอบเดียวครับแต่มีปัจจัยหนึ่งที่น่าสนใจมากโลกในเวลานั้นกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอาณาจักรขยายตัวเมืองใหญ่ขึ้นการค้าเชื่อมโยงผู้คนจากดินแดนต่างๆและสงครามทำให้มนุษย์ต้องอยู่ร่วมกับคนที่ไม่ใช่เผ่าพันธุ์หรือชุมชนของตัวเองมากขึ้นเมื่อสังคมซับซ้อนขึ้นคำถามของมนุษย์จึงไม่ได้มีแค่ทำอย่างไรให้เราอยู่รอดแต่เริ่มกลายเป็นเราควรอยู่ร่วมกันอย่างไรอะไรคือความยุติธรรมและชีวิตที่ดีควรเป็นอย่างไรนี่อาจเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้หลายอารยธรรมเริ่มหันจากการอธิบายโลกภายนอกมาสู่การค้นหาคำตอบภายในตัวมนุษย์และนั่นเองอาจเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญของ Axial Age การปฏิวัติทางความคิดครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาตินี่คือจุดเปลี่ยนครั้งมโหฬารครับไม่ใช่ว่าเทพเจ้าในอดีตได้หายไปแต่ศาสนาได้ถูกยกระดับจากวิชาอธิบายปรากฏการณ์ภายนอกกลายมาเป็นเข็มทิศนำทางจิตวิญญาณและโลกภายในของมนุษยชาติคาร์ล แจสเปอร์นักปรัชญาชาวเยอรมันเรียกยุคนี้ว่า The Axial Age ยุคแกนกลางของประวัติศาสตร์ที่ให้กำเนิดรากฐานความคิดศาสนาและคุณธรรมที่ยังคงปกคลุมและส่งอิทธิพลต่อจิตใจคนนับพันล้านคนบนโลกมาจนถึงวินาทีนี้ทว่าแม้จะมีคำสอนที่ลึกซึ้งและปรัชญาอันยิ่งใหญ่เพียงใดในยุคแรกเริ่มความเชื่อเหล่านี้ยังคงจำกัดอยู่เพียงกลุ่มคนเล็กๆจนกระทั่งมันได้เดินทางมาบรรจบกับสิ่งที่เป็นมหาอำนาจอันไร้ความปราณีที่สุดในโลกยุคโบราณนั่นคือจักรวรรดิเมื่อศาสนาถูกถักทอเข้ากับอำนาจรัฐและคมดาบของกษัตริย์การเดินทางแผ่ขยายความเชื่อข้ามทวีปที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าโลกใบนี้ไปตลอดกาลจึงเริ่มต้นขึ้นถ้าเพื่อนๆชอบการเดินทางย้อนเวลาไปกับ Just Law ที่พาเราไปค้นหารากฐานของศาสนาความเชื่อและอารยธรรมมนุษย์ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพราะทุกการสนับสนุนของเพื่อนๆคือกำลังใจสำคัญที่ทำให้เรายังคงออกเดินทางเพื่อค้นหาคำตอบของคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติในตอนต่อไปเราจะพบว่าเหตุใดคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงเดินทางจากอินเดียไปทั่วเอเชียเหตุใดศาสนาคริสต์จึงกลายเป็นศาสนาของจักรวรรดิโรมัน
และเหตุใดศาสนาอิสลามจึงขยายอิทธิพลจากทะเลทรายอาหรับไปสู่3 ทวีปในเวลาเพียงไม่กี่ศตวรรษเมื่อความเชื่อหลอมรวมเข้ากับอำนาจรัฐประวัติศาสตร์ของโลกก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ